วันนี้มีโอกาสได้มาคุยกับพี่หนึ่งที่โครงการ i9 Greenhouse นะครับซึ่งดีใจมากๆครับพี่หนึ่งแล้วก็ต้องบอกว่าเวลาผมไปที่โครงการซึ่งเจ้าของเป็นสถาปนิกด้วยเนี่ยผมจะเห็นถึงความแตกต่างทั้งอย่างแรกคือเรื่องของงานดีไซน์ครับอย่างที่2ก็คือเรื่องของการจัดวางฟังก์ชันมันจะมีความแปลกแล้วก็แตกต่างและอย่างที่3คืออันนี้อาจจะต้องเกริ่นแล้วก็บอกทุกคนเลยว่าอยากจะให้ดูเพราะว่าผมรู้สึกว่าโครงการนี้พี่หนึ่งใส่ใจแล้วก็คิดแบบทุกจุดจริงๆเลยนะฮะซึ่งเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะได้เห็นทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยก่อนอื่นต้องบอกแบบนี้ว่าพี่หนึ่งเองเนี่ยเล่าให้ผมฟังว่าพี่หนึ่งใช้เวลาในการดีไซน์โครงการนี้2 ปีนานใช่ไหมครับ2 ถึง 3ด้วยผมไม่แน่ใจนะครับก็เลยอยากให้ย้อนกลับไปหน่อยว่าวันแรกที่เริ่มทำโครงการนี้ทำไมมันถึงใช้เวลานานแล้วอะไรที่พี่หนึ่งให้ความสำคัญครับแต่นิดย้อนความไปนิดนึงผมทำบ้านi9ที่พหลโยธินอินธรรมระซอย9งานนั้นก็เป็นงานที่มีความคิดอะไรที่แปลกไปจากโครงการบ้านโดยทั่วไปนะครับมันไปได้รางวัล Best Housing ปี 2014มันเป็นรางวัลที่ People Vote โดยเว็บไซต์ Think of Living พอผมได้ตัวนั้นมาเนี่ยมันก็เป็นแรงกดดันผมเลยว่าทำต่อไปเนี่ยมันต้องดีกว่านั้นดีกว่าเก่าอะไรเงี้ยนะครับก็ขยับมาแล้วก็มาสังเกตดูว่าในเมืองเนี่ยไม่ค่อยมีบ้านมีแต่คอนโดก็เริ่มหาที่ดินนะครับแต่ที่ดินหายากมากแล้วก็ไม่ได้แปลงใหญ่อะไรนะอย่างแปลงนี้ก็2 ไร่กว่านะฮะตอนนี้ก็เริ่มมาลงตัวที่บ้าน12 หลังครับจริงๆแล้วพอในเมืองนี้มีพื้นที่จำกัดครับหลายๆคนเองก็จะมองเป็นแบบเป็นทาวน์โฮมนะหรือเป็นบ้านแฝดอะไรแบบนี้เพื่อให้เราสามารถได้เป็นที่อยู่อาศัยหลายหลังมากขึ้นอาจจะมองในเรื่องของกำไรอะไรแบบนี้ครับแต่สำหรับพี่หนึ่งเองทำไมสุดท้ายถึงมาจบที่ลักษณะของเป็นบ้านเดี่ยว12 ยูนิตแค่นั้นนะครับตัวผมเองผมก็อยู่บ้านในเมืองเนาะมันเอา2 เรื่องมาบวกกันก่อนในเบื้องต้นนะคือปัญหากับความต้องการปัญหาก็คือการอยู่ในที่ที่ใครมาจอดรถหน้าบ้านเราก็เอารถเข้าบ้านเราไม่ได้แล้วก็เสียงความอึกกระทึกคึกโครมของรถขายของมั่งอะไรมั่งเนี่ยนะฮะแล้วอีกอันนึงก็คือความต้องการอย่างที่ผมเรียนพอเราได้ความต้องการมาเสร็จก็คิดว่าอยากอยู่บ้านน่ะไม่อยากอยู่คอนโดเพราะมีความรู้สึกว่าบ้านเนี่ยมันเป็นสมบัติถึงลูกถึงหลานแล้วก็อยากอยู่ในที่ที่มีธรรมชาติแวดล้อมครับอย่างชื่อโครงการเองก็เห็นว่าพี่หนึ่งก็ใช้คำว่า Green Houseแล้วก็พอเข้ามาเนี่ยก็สัมผัสได้ถึงความร่มรื่นพื้นที่สีเขียวเยอะแล้วเราก็สัมผัสได้จริงๆนะฮะทีนี้อันนี้ถือว่าเป็นโจทย์หลักเลยไหมฮะที่ตอนที่หนึ่งสร้างบ้านใช่โจทย์หลักเลยนะครับคำว่ากรีนก็คือต้นไม้ต้นไร่นะแต่ในภาษาฝรั่งมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น glass house เขาก็เรียก green house ด้วยนะก็คือใช้ตัวนี้แหละเป็นตัวบอกทุกคนว่าโครงการที่นี่มันเป็นพื้นที่สีเขียวเป็นพื้นที่ที่ร่มรื่นเป็นพื้นที่ที่อยู่แล้วสบายอย่างเงี้ยมีลมพัดเย็นสบายทำยังไงให้มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยน้องๆเขาใหญ่นะแต่ไม่ใช่เขาใหญ่นะอยู่จริงๆแล้วมีนกมีอะไรที่มันเป็นธรรมชาติจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนดูแลบ้านง่ายๆนะไม่ต้องจ้างคนมาตัดหญ้าไม่ต้องอะไรเยอะแยะเราใช้สเปซของบ้านให้เต็มที่และอยู่ในบริบทที่ควบคุมได้ครับทีนี้อย่างบ้านที่เห็นเนี่ยเป็นบ้านที่ไซส์ใหญ่นะครับพื้นที่เริ่มต้นเนี่ยจะประมาณสัก50 ตารางวาแต่ละหลังนะครับแต่ว่าพี่หนึ่งเนี่ยให้พื้นที่ใช้สอยภายในถึง390 ตารางเมตรซึ่งใหญ่มากๆแล้วก็จะเห็นว่าคือสร้างบ้านเกือบเต็มพื้นที่เลยการวางตัวบ้านเนี่ยครับเห็นว่าจะมีวิธีการวางที่แตกต่างจากบ้านโครงการอื่นโครงการอื่นบางทีเป็นถนนตรงกลางใช่ไหมครับบ้านหันหน้าเข้าหากันแต่นี้กลายเป็นว่าหันต่อกันเหมือนเข้าแถวใช่ไหมครับหันหลังเข้าหากันเนี่ยครับทำไมถึงมีมุมมองแบบนี้คืออันแรกสุดก่อนเนอะอยากให้มีความเป็นส่วนตัวสูงๆแล้วเลือกเข้ามาทำที่บ้านในซอยที่เงียบสงบในขณะเดียวกันเราก็มีความเป็นโลกส่วนตัวของเราด้วยผมก็มีความคิดว่าถ้าเกิดเราไปทะเลนะฮะเรามองไปทางทะเลใครๆก็อยากเห็นทะเลแต่ถ้าเราเข้าไปอยู่ในลิฟต์แคบๆเนี่ยทุกคนต้องอยู่ในโพสิชันที่หันหน้าที่ประตูลิฟต์จะห้ามหันหน้าเข้าหากันเด็ดขาดเพราะว่ามันจะเกิดการผจันหน้ากันอันนี้คือคอนเซปต์ในเบื้องต้นหลังจากนั้นมาก็มาครีเอทว่าเฮ้ยไอคอนเซปต์แบบนี้เอามาทำเป็นอาร์คิเทคเจอร์ได้ไหมก็มาทำเรื่อง entrance ให้มันเข้าได้ทั้ง2 ด้าน planning ที่มันเหมือนกันแต่มุมมองคนละด้านกันนะครับมันดีงามไหมมันดีงามแน่นอนเพราะว่ามันเป็นบ้านที่ไม่ถูกชิดกันเลยถ้านึกถึงบ้านจัดสรรนะฮะถนนบ้านหันหลังชนกันถนนบ้านหันหลังชนกันแต่บ้านหลังเนี้ยมีถนนกั้นบ้านแล้วก็ถนนกั้นเพราะฉะนั้นจะเท่ากับว่าบ้านหลังริมเนี่ยมีที่ว่างทั้ง2 ด้านไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังคือถ้าเกิดว่าเรามาดูให้ชัดๆก็คือตรงนี้เป็นถนนตรงกลางนะครับแล้วก็ฝั่งบ้านฝั่งนี้เนี่ยเวลาใช้ชีวิตตรงนี้พี่หนึ่งมีการเจาะช่องเปิดเยอะมากเวลาเขาใช้ชีวิตอยู่บริเวณตรงนี้เนี่ยหันมาเนี่ย
ฝั่งทางด้านนี้เนี่ยส่วนมากจะเป็นทึบๆเลยเพราะเป็นด้านหลังของบ้านนะครับ ใช่ ดังนั้นก็จะไม่ได้ว่าชนกันแล้ว ใช่ ต้องมีความกังวลเรื่องฉันไม่รู้สึกไม่ส่วนตัวเลยอะไรแบบนี้ ใช่ ครับแต่ทีนี้ก็จะคนที่คิดตามอาจจะมีคำถามว่าอ้าวแล้วแสดงว่าหน้าบ้านของบ้านฝั่งนี้เนี่ย ครับ ก็จะหันออกใช่ไหม ใช่หั ครับ นออก ไปอยู่ข้างนอก ไปอยู่ เลย ด้านนอก แล้วเรื่องความเป็นส่วนตัวตรงนี้จะมีปัญหาไหมฮะ ข้างนอกเนี่ยมันเป็นชุมชนเก่าเป็นบ้านคนมาอยู่เก่าแก่จะเป็นบ้านเตี้ย ครับ ๆนะฮะแล้วก็ไม่สูง นะฮะโอกาสในความเปลี่ยนแปลงก็ค่อนข้างยากในความคิดผมนะครับ แต่พอมองออกไปเนี่ยบางทีถ้าผมเป็นเด็กหนุ่มๆนะผมชอบดูแสงของเมือง ดูไลติ้งดูตึกสูงๆของรัชดา มันมีความเปลี่ยนแปลงที่งดงามของเมือง ฝนตกฟ้าร้องอากาศที่เปลี่ยนเงาพระอาทิตย์หลบเหลี่ยมตึกอะไรเงี้ยมันเป็นบริบทของภาพวาดเลยฮะแต่ผมการันตีว่าไอ้ซอยตันเนี่ยมัน private อยู่แล้วมันเงียบมันก็เหมือนกับบ้านข้างหน้าบ้านเป็นบ้านยายเราเป็นบ้านลูกหลานที่อยู่ในคอมเพลด์หรือว่าอยู่ในแอเรียเดียวกันเท่านั้นเองครับทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่ต้องถามก็คือพอเรามีการคิดในเรื่องว่าแบบโอเคมันมีด้านหน้าด้านหลังเรื่องของฟาสาดการดีไซน์รูปด้านพอเราเห็นทั้งด้านหลังของบ้านฝั่งนี้เห็นด้านหน้าบ้านฝั่งนี้แสดงว่าพี่หนึ่งคิดโดยรอบเลยใช่ครับดังนั้นการดีไซน์ฟาสาดข้างนอกนี่เป็นยังไงก็หลักๆก่อนเนาะผมคิดว่า contemporary คือการร่วมสมัยนึกภาพว่าบ้านหลังเนี้ยผ่านไปแล้ว10 ปีสีมันอาจจะไม่ค่อยสวยแล้วซีดๆทาสีใหม่มันเหมือนกับสร้างเสร็จเมื่อวานเลยนะฮะมันเป็น timeless ในความคิดผมนะการที่ทำบ้านไว้กลางๆอย่างเงี้ยพอคุณเข้าไปทำอินทีเรียเนี่ยมันจะไม่ขัดกับตัวบ้านไม่ว่าคุณจะลากมันไปคลาสสิกคุณจะลากมันไปโมเดิร์นคุณจะลากมันไปมินิมอลทำอะไรก็ได้ที่มันเข้ากับตัวบ้านได้หมดบริบทโดยภาพรวมมันชัดเจนครับอย่างภายนอกก็จะเห็นว่าอย่างการเลือกใช้สีก็จะมีสีขาวนะครับแล้วก็จะมีลักษณะของสีที่เป็นเอิร์ธโทนหน่อยครับอย่างตัววัสดุอันนั้นที่เป็นไม้ใช่ไหมฮะหรือว่าเป็นวัสดุทดแทนไม้นะฮะตัวนี้เป็นไม้เทียมแต่ไม้เทียมตัวนี้จะเกรดค่อนข้างสูงเลยนะมันจะเหมือนไม้จริงเลยครับก็อาจจะแพงนิดนึงแต่ว่าไม้มันให้ความรู้สึกว่ามันเป็นวัสดุธรรมชาติที่อบอุ่นนะในความคิดผมส่วนการเล่นสีเนี่ยมันอยากให้บ้านเนี่ยมันมีมิติความชัดลึกมันมี depth of field เนาะที่เหลือก็เป็นมิติที่ทำให้มันอยู่รวมกันแล้วเนี่ยมีส่วนที่ยื่นส่วนหนึ่งที่หดส่วนหนึ่งที่อยู่ข้างบนส่วนหนึ่งที่ข้างล่างก็เป็นองค์ประกอบทางศิลปะเท่านั้นเองครับตรงนี้เนี่ยนอกจากคนภายในจะมองออกมาเห็นวิวภายนอกมองเห็นต้นไม้ได้แล้วเนี่ยแสงธรรมชาติที่เข้าสู่ภายในเนี่ยก็จะมีปริมาณหรือมีคุณภาพที่ดีเลยนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญมากกับคุณภาพชีวิตของคนที่อยู่ภายในคือแสงที่ดีที่สุดเนี่ยนะก็คือแสงเหนือใช่ไหมครับกับแสงทางทิศตะวันออกโชคดีว่าเราได้ทิศทางมาแล้วก็มาวางตามทิศมันนะฮะคือด้านหน้าบ้านเนี่ยหันไปทางทิศตะวันออกนะฮะซุ้มกระจกอยู่ในทิศตะวันออกหรือว่าตัวกราสเฮาส์เนี่ยอยู่ในทิศตะวันออกทิศตะวันออกเนี่ยตอนบ่ายเนี่ยมันคือเงาของบ้าน100 วันพันปีเงาของบ้านก็อยู่ตรงนี้เท่ากับว่าเรานั่งอยู่ในร่มเงาของบ้านโดยธรรมชาติมันไม่ร้อนด้วยธรรมชาตินะครับส่วนตัวด้านทิศตะวันตกผมก็เอาห้องน้ำไปบล็อกไว้หมดเลยห้องน้ำไปบล็อกไว้เลยห้องน้ำต้องการแสงแดดเข้าไปฆ่าเชื้อโรคห้องน้ำแห้งใช่ไหมฮะห้องที่อยู่ถัดจากห้องน้ำมาก็คือห้องนอนหรือว่าห้องฟังก์ชันต่างๆการทำงานของแอร์เนี่ยลดลงแน่นอนเพราะว่าไอ้ตัวแดดเนี่ยมันเหมือนกับมีบับเบิ้ลไปเบลไว้แล้วที่เหลือมันก็จะทำงานน้อยลงแล้วคนอยู่ก็มีความรู้สึกว่าเย็นแล้วก็เราคิดถึงเรื่องการประหยัดพลังงานเนี่ยค่อนข้างเยอะครับจากตรงนี้เดี๋ยวให้พี่หนึ่งพามาดูส่วนของด้านหน้าบ้านนะครับที่เป็นบริเวณที่จอดรถตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือจอดได้ทั้งหมด4 คันนะครับเราเริ่มจากประตูทางเข้าก่อนแล้วกันนะครับคือบ้านถ้าพูดถึงบิ๊กเฮาส์เนี่ยก็จะมีประตูเข้าสำหรับที่จอดรถแล้วก็มีประตูเล็กสำหรับให้คนเนี่ยเดินออกมารับจดหมายหรือว่าเดินออกไปที่ขยะไม่ต้องเปิดประตูใหญ่นะครับส่วนประตูใหญ่ก็ใช้รีโมทคอนโทรลนะฮะฝนตกฟ้าร้องก็ไม่ต้องลงมานะครับที่อยากให้ดูนิดนึงก็คือเรื่องกัตเตอร์นะเราอยากให้รถที่ขับเข้าไปเนี่ยสมูทเราก็เลยใช้ฝาตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับเวลาเราล้างรถข้างในน้ำออกมาเนี่ยก็จะถูกดักไม่ให้น้ำมาเลอะเทอะที่ถนนก็จะลงไปในรางกัตเตอร์นะคนขับเข้าไปก็สมูทนะครับส่วนพื้นที่ที่จอดรถเนี่ยเราดีไซน์ไว้ให้จอดรถถึง4 คันก็ตั้งใจไว้ให้เป็น Family นะเพราะเดี๋ยวนี้รถเยอะมากแล้วก็รถเนี่ยก็ต้องใช้ไฟฟ้าด้วยนะก็เลยเตรียมเรื่องซัพพลายเรื่องปลั๊กพาวเวอร์ไว้ให้นะครับตอนนี้ที่เราเตรียมไว้ก็คือเรื่องการทำพื้นเนี่ยที่เป็นออนบีมทั้งหมดเราไม่ได้ทำพื้นออนกราวเพราะฉะนั้นแล้วถ้านึกภาพตามผมนะฮะถ้าผมเป็นลูกสาวแล้วมีคุณแม่อยู่กัน2 คนเนี่ยผมจอดรถแค่2 คันผมเพียงพอแล้วผมสามารถจะกั้นเป็นห้องกระจกนันเฟรมอยู่ในสวนเลยเป็นห้องนั่งเล่นกับคุณยายเป็นห้องทำสวนถ้าผมเป็นลูกเล็กๆผมก็ทำเพลย์กราวด์ให้ลูกเล่นเลยเป็นสนามเด็กเล่นของลูกเลยนะฮะพอลูกโตมาผมก็รื้อห้องนั่งเล่นออกผมก็เขาใช้รถแล้วก็เอาทำเป็นที่จอดรถกลับไปอย่างเก่าเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะปรับเปลี่ยนไปตามบริบทของเวลาและความต้องการในแต่ละช่วงเวลานั้นๆนะครับ
ตัวผมเองผมก็ศึกษาเรื่องการ living in small space ซึ่งญี่ปุ่นนี่เป็นตัวแม่เลยครับพื้นที่ใต้บันไดทำตู้เก็บหนังสือการ์ตูนชานพักบันไดใช้หมดตัวบ้านที่นี่ก็ใช้หมดนะฮะครับตอนนี้ที่เราคุยอยู่ตรงนี้ก็คือใต้ท้องบันไดชั้นล่างเนี่ยนะฮะผมมีความรู้สึกว่ามันนอกจากไว้เป็นที่เก็บของแล้วเนี่ยคนไทยก็ปรุงอาหารนะเพราะฉะนั้นการใช้อาหารก็ต้องใช้แก๊สหุงต้มเพื่อจะทำให้อาหารได้อร่อยแล้วก็ได้ความร้อนตอนนี้คนมาส่งแก๊สหรืออะไรเนี่ยเราไม่อยากให้เข้าไปในบ้านด้วยส่วนหนึ่งก็คือถังแก๊สหนักมากพอหลุดมือไปเนี่ยกระแทกกระเบื้องบิ่นเนี่ยเราไปหากระเบื้องลายเดิมไม่ได้เพราะเขาเลิกผลิตไปแล้วนะฮะถ้าเราสามารถเอาให้เขาอยู่ข้างนอกไม่ต้องเข้าไปข้างในได้เนี่ยก็คือเอามาเก็บไว้ปิดในที่มิดชิดแล้วก็ต่อท่อที่เป็นสตีมไพป์นะฮะเดินเข้าไปแล้วก็มีเกย์บอกว่าเฮ้ยแก๊สจะหมดเมื่อไหร่อะไรเมื่อไหร่มันเท่ากับว่าบริหารจัดการเนี่ยได้ดีขึ้นมากนะครับจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นจุดเล็กๆแต่มันมีผลกับการอยู่อาศัยเยอะมากๆใช่ฮะระยะยาวแล้วก็จริงๆโครงการอื่นก็อาจจะไม่ได้คิดว่าจะต้องมาจัดการตรงนี้เพราะมันเป็นเรื่องที่ต้องคิดมาก่อนเราต้องมีการเดินสายอะไรพิเศษแล้วผมว่ามันก็เป็นคอสที่เพิ่มขึ้นด้วยเพิ่มมากเลยนะแต่คือพี่หนึ่งก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่เราคุ้มค่านะแล้วก็คิดถึงการใช้งานการอยู่อาศัยของคนจริงๆตอนนี้เราเข้ามาภายในตัวบ้านแล้วครับซึ่งเราเข้ามาจากตัว main entrance เลยนะครับแล้วก็เข้ามายังส่วนของ living ส่วนของ dining จริงๆตัวนี้คือเป็น open plan นะครับแต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนเห็นเลยก็คือพื้นที่ตรงนี้ฮะซึ่งก็จะตรงตามชื่อโครงการ i9 Greenhouse ตัวนี้ก็ดีไซน์เป็น glass house นะครับทำไมพี่หนึ่งถึงมีไอเดียในการออกแบบมุมนี้เกิดขึ้นนะครับคือถ้าบ้านโดยทั่วไปเนี่ยถ้าพูดถึงบ้านเดี่ยวนะฮะทุกคนก็ปรารถนาที่จะมีสนามหญ้าแต่เนี้ยที่เราไม่มีมากพออย่างนั้นอันนั้นคือเรื่องหนึ่งอันที่2ก็คือการมีสนามหญ้ามันเพิ่มภาระในการดูแลนะฮะแต่นี่พอไปใช้สนามหญ้าจริงๆเนี่ยตอนนี้อากาศไม่ดีเลยอยู่ภายนอกบ้านนี่เจอ PM 2.5 เจออะไรเงี้ยนะอันที่2ก็คือบ้านเราเป็นอากาศร้อนนะครับอันที่3ก็คืออย่างที่บอกพอฝนตกอะไรก็ต้องหนีกันอีกอะไรกันอีกแต่นี่ผมว่าตอนนี้เทรนด์เรื่องร้านกาแฟก่อนทุกคนปรารถนาจะไปร้านกาแฟสวยๆขับรถไปไกลๆนะนี่แหละฮะคือร้านกาแฟที่เป็นโลกของคุณนะฮะทุกคนชอบนั่งใต้ต้นไม้แต่ไม่อยากให้ยุงกัดไม่อยากร้อนอันนี้มันคือระบบปรับอากาศระบบที่สามารถจะมาใช้มันได้เต็มที่เราทำงานมาเหนื่อยๆกลับมาถึงมันก็ไม่อยากจะหาที่สักที่นึงเอนหลังกดไลน์ดูไลน์นี่คือที่นอนได้เสาร์อาทิตย์ก็นอนได้นะที่เหลือก็เป็นที่นั่งทานน้ำชากาแฟนะฮะแขกมาเยอะๆมันก็คือที่พื้นที่ที่สามารถจะรองรับเพื่อนฝูงญาติมิตรที่มาเข้ามาในบ้านเราได้จำนวนมากๆครับจริงๆพอย้อนกลับไปถึงคำถามแรกที่ผมถามพี่ดิ่งว่าการที่พี่ดิ่งสร้างบ้านเต็มพื้นที่อาจจะไม่ได้มีพื้นที่สวนข้างนอกใช่ไหมครับแต่จริงๆมันก็ถูกแทนที่ด้วยพื้นที่ตรงนี้นะฮะเราก็ให้มองว่ามันเป็นพื้นที่ที่เราอยู่ใกล้ธรรมชาติได้เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นอินดอร์ซึ่งก็ตอบโจทย์กับสมัยนี้ที่มีเรื่องฝุ่นควันมลพิษต่างๆทีนี้ถ้าเกิดถามแทนคนที่เขาชอบแบบนี้แหละแต่อาจจะมีมุมมองว่าแล้วในเรื่องของการรั่วซึมเรื่องของความร้อนที่เข้ามาหรือการดูแลเนี่ยมันยากไหมจริงๆตัวนี้พี่หนึ่งมีการคิดไว้ให้คิดครับเพราะหลักๆก่อนเลยนะต้องอยู่ในทิศที่ถูกต้องทิศเหนือทำได้ทิศตะวันออกทำได้ทิศตะวันตกมันก็เหนื่อยหน่อยนะฮะแต่นี้ที่เราทำก็คือกระจกเนี่ยนอกจากจะเป็นกระจกกันความร้อนแล้วนะผมเอ็กซ์ตร้าใส่ฟิล์มเข้าไปเหมือนฟิล์มติดรถยนต์อ่ะมันก็จะลดความร้อนลงไปได้ชัดเจนนะฮะส่วนเรื่องการรั่วซึมเนี่ยเนื่องจากว่ามันอยู่ชั้นล่างนะฮะมันไม่มีปัญหาอื่นใดเลยนอกจากซิลิโคนที่ไปอุดมันเนี่ยหมดอายุแล้วก็อุดใหม่คือถ้ามันใช้ซิลิโคนชนิดดีเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ค่อนข้างนานนะฮะแล้วถ้ามันมีปัญหามันก็แค่ซึมๆมาบอกเราแล้วก็ให้ช่างขึ้นไปรื้อซิลิโคนเก่าออกแล้วก็อุดใหม่มันก็ไม่มีอะไรที่มันเป็น100 ปี1,000 ปีนะแต่เราอยู่กับมันได้โดยที่มันไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วเราก็รู้ว่าปัญหานี้จะเกิดขึ้นเราก็เตรียมการเราดีไซน์แฟลชชิ่งดีไซน์ปีกไว้แบบเรียกว่าถ้าไม่หนักหนาสาหัสจริงๆเนี่ยจะไม่น้ำจะไม่หยดลงมาเลยครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากถามคือเรื่องของมูดแล้วฮะ feeling ภายนอกตรงนี้เนี่ยเรื่องของการวางต้นไม้การเลือกพันไม้อันนี้พี่หนิงก็เป็นคนเลือกเองแล้วก็บ้านแต่ละหลังที่เข้ามาเนี่ยสามารถบอกได้ด้วยไหมฮะว่าแบบอยากจะได้พันไม้แบบไหนหรือว่าจริงๆเรากำหนดไปเลยคือดีอย่างนี้ก่อนนะไอคอนเซ็ปต์ของต้นไม้ที่นี่คือธรรมชาติมันก็จะมีไม้สูงมีไม้ที่แสงน้อยกว่าอยู่ข้างล่างแล้วก็ยิ่งรกก็ยิ่งสวยคำว่ายิ่งรกก็คือมันเจริญเติบโตไปเอื้ออิงกันมีไม้เลื้อยที่ไปพันต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมฮะ
แต่เนี้ยถามว่าลูกบ้านเลือกอะไรได้บ้างผมจะให้เลือกที่เมนที่เขามีประวัติศาสตร์และมีความชอบอย่างเขาชอบต้นปีบผมก็จะเอาต้นปีบไว้ให้บางคนชอบดอกที่มันออกสีชมพูก็ชมพูพันทิพย์ก็ได้สีม่วงก็ได้กันคนละต้น2ต้น จริงๆผมชอบฤดูกาลที่เปลี่ยนไปแล้วดอกไม้มันออกมาบอกอะไรเรานะตอนเราจะเรียนหนังสือเงี้ยพอดอกพวงแสดออกมานี่รู้แล้วเดี๋ยวจะสอบไล่ละจะต้องเตรียมตัวสำหรับการอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบละทุกอย่างมันมีบริบทของซีซั่นของการเวลาครับเดี๋ยวให้พี่หนึ่งพาเข้ามาดูส่วนของ living ตรงนี้ครับสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือพอเข้ามาเนี่ย space ค่อนข้างโล่งเลยเพราะว่าฝ้าเพดานสูงถึง 3.8 เมตรนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นระดับที่เรารู้สึกได้ถึงความเป็น double room สูงแบบชัดเจนเลยครับทำไมถึงเลือกระยะความสูงอยู่ที่ 3.8 เมตรครับแล้วก็ต้องการให้คนเข้ามาเกิดอารมณ์การรับรู้ยังไงครับผมคิดหลายเรื่องนะก็คือความสูงเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่มันโปร่งสบายมันเหมือนนั่งในล็อบบี้โรงแรมครับแต่นี้พอมาดูจริงๆเนี่ยมันมีส่วนอื่นที่เราต้องดูแลนะยกตัวอย่างเรื่องแอร์แล้วกันระบบปรับอากาศเนี่ยถ้าเอาแอร์ไปไว้ในดับเบิลวอลลุ่มเนี่ยเวลาจะล้างแอร์ทีเนี่ยต้องตั้งนั่งร้านนะก็เลยมากเลยนะและสิ่งหนึ่งก็คือตัวตัดอุณหภูมิเนี่ยถ้าคนไม่เข้าใจเนี่ยอุณหภูมิข้างบนไปอยู่ข้างบนข้างล่างเนี่ยแอร์ปล่อยความเย็นลงมาจนหนาวเลยนะแต่แอร์มันก็ไม่ตัดนะฮะแต่ถ้าเราอยู่ในสเกลแค่นี้ผมการันตีนะบันไดช่างตั้งปุ๊บเช็ดล้างทำความสะอาดแอร์อะไรได้เลยอันนี้ก็คือดีเทลของเรื่องแอร์นะครับแต่ในดีเทลของเรื่องสเปซเนี่ยผมเข้าใจว่าการที่ใช้พื้นที่รวมกันเนี่ยมันสร้างบริบทความสัมพันธ์ของครอบครัวที่ดีนะคุณแม่ทำกับข้าวลูกนั่งรอทำการบ้านหรืออะไรเงี้ยเนี่ยหรือคนมาหลายๆคนเนี่ยผมต้องการให้มันอยู่ในแอเรียเดียวกันนะฮะจริงๆแล้วบ้านผมเนี่ยกว้างพอที่จะเพิ่มพื้นที่สเปซสมมตินึกภาพนะฮะตรงนี้เหลือที่เยอะเลยขยับโต๊ะกินข้าวนี่ออกมานิดนึงตรงนี้เราสามารถทำตู้ซัพพอร์ตแพนทรีได้ทั้งหมดนะครับทางโครงการเนี่ยเตรียมท่อไว้สำหรับทำท่อน้ำอ่างซิงค์เตรียมปลั๊กไว้สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้านึกภาพว่าผมเป็นคนชอบทานไวน์เนี่ยผมจะใส่ตู้ไวน์ได้เต็มกำลังเลยถ้าผมเป็นคุณแม่บ้านทำกับข้าวหรือว่าทำขนมเนี่ยผมก็จะมีตู้อบขนมมีอะไรเงี้ยนะครับแต่ในบริบทของบ้านโดยทั่วไปก็จะมีไมโครเวฟนะหยิบซอสแม็กกี้เข้ามาเสิร์ฟในโต๊ะอาหารเนี่ยผนังนี่ทั้งผนังนะเหมือนได้ตู้ขึ้นมาเต็มเลยแล้วโต๊ะเนี่ยมันจะยาวไปจนถึงด้านนู้นท้ายโต๊ะนี่ก็จะเป็นไอซ์แลนด์เป็นเคาน์เตอร์คุกสลัดทำอาหารเตรียมอาหารหวานไปเสิร์ฟหลังอาหารคาวมันมีอะไรก็ได้นะที่เปลี่ยนแปลงได้มันมีดีเทลของมันนะครับลำดับต่อมาก็คือเรื่องครัวคนต้องการทำอาหารเนี่ยมันสิ่งหนึ่งที่มันต้องระวังก็คือเรื่องกลิ่นอาหารถ้าประตูอย่างเงี้ยปิดสนิทประสิทธิภาพของเครื่องดูดควันสมัยใหม่เนี่ยเป็นแรงม้าครึ่ง2แรงม้าเนี่ยคุณผัดกะเพราได้เลยนะฮะมันดูดฟุบเดียวมันหายไปหมดเลย5นาที10นาทีคุณเปิดประตูเชื่อมกันไปหยิบน้ำในตู้เย็นนะฮะแต่เนี้ยไอ้ความที่มันเป็นห้องเพดานสูงเนี่ยมันเพิ่มพื้นที่เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะมันมีถ้วยชามที่ต้องใช้ในวาระโอกาสปีใหม่คริสต์มาสหรือว่ามีแขกผู้ใหญ่มาบ้านอะไรเงี้ยไอ้ถ้วยชามที่พวกนี้มันจะถูกเก็บไว้บนตู้ด้านบนได้ชีวิตประจำวันเราก็ใช้แค่ชุดอะไรธรรมดาแต่มันเป็นการเพิ่ม storage หรือว่าการใช้พื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพนะครับอย่างภายในห้องครัวเองเนี่ยสมมติทำอาหารด้านนี้เป็นประตูปิดเพื่อป้องกันกลิ่นเข้ามาด้านนี้แต่ด้านหลังเองก็มีประตูที่เปิดออกเราจะระบายด้านหลังก็ได้ด้านครับแล้วก็อย่างครัวตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์2ฝั่งนะครับซ้ายขวาสามารถวางตู้เย็นได้ด้วยนะครับแล้วก็ที่เราคุยกันในตอนแรกว่าไอ้ตัวถังแก๊สอยู่ข้างนอกแต่เดินท่อเพื่อให้มาตรงนี้แล้วเลยครับแล้วก็มีอ่างซิงค์ทีนี้ถ้าเกิดบางคนรู้สึกว่าถ้าเกิดครัวขนาดเท่านี้ไม่พอเราสามารถขยายไปได้ใช่ไหมครับเพราะว่าหลังผนังตัวนี้ก็คือเป็นจริงๆแล้วหลังผนังที่ผมชี้นี่คือห้องแม่บ้านห้องแม่บ้านก็จะใช้อยู่ด้านนอกห้องแม่บ้านก็มีห้องน้ำมีอะไรค่อนข้างสะดวกนะครับแต่สมัยใหม่เนี่ยเขาใช้แม่บ้านที่เป็นรายวันคือเช้าเข้ามาทำงานแล้วก็ไปกลับเพราะฉะนั้นมีหลายหลังนะฮะที่ให้ผมทำก็คือทุบผนังแม่บ้านออกแล้วก็เชื่อมเป็นครัวใหญ่ตรงนี้ก็กั้นเป็นกระจกเหมือนมีเคาน์เตอร์ด้วยมีห้องครัวใหญ่ด้วยมีโต๊ะเล็กๆนั่งทานอาหารในห้องครัวได้ด้วยเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเรียนไอนายทำให้คุณได้ตามความต้องการของคุณนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราใส่ใจแล้วก็นึกถึงดีเทลที่ปกติโครงการที่อื่นเขาไม่ค่อยทำก็คือเรื่องประตูสังเกตดูไหมครับว่าประตูผมเนี่ยจะสูงเป็นพิเศษนะฮะและอลูมิเนียมที่เส้นเล็กเนี่ยผมว่ามันให้เสน่ห์ของมันนะก็คือความเป็นสลิมแล้วก็ใครไอห้องครัวเนี่ยมันต้องเป็นกระจกเพราะอะไรเวลายกของร้อนเดินเข้าเดินออกเนี่ยมันจะชนกันน้ำแกงจะหกแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะเห็นกันว่าเองต้องหลบให้ข้าต้องเดินเข้าไปก่อนอะไรเงี้ยนะแล้วคนที่ทำครัวจะไม่ค่อยเหงาสมมติว่าผมเป็นแม่บ้านเนี่ยผมไม่ใช่แจ๋วนะผมมาทำครัวสำหรับทุกคนเนี่ยมันก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน
แล้วก็พื้นที่บริเวณ living ตรงนี้อยากจะให้ดูนิดนึงคือฝั่งทีวีตรงนี้นะครับอันนี้พี่หนึ่งคือบิวเป็นตู้เต็มๆเลยก็จะปิดไปเลยแล้วก็ด้านหลังเป็นบันไดด้านหลังจริงๆมันคือราวบันไดนะครับก็พยายามจะทำตู้ให้มันดูหรูหราอลังการอันนี้บ้านตัวอย่างจะแต่งให้ดูเป็นไอเดียนะครับซึ่งบ้านจริงๆที่ส่งมอบก็จะเป็นเหมือนผนังเฉียงๆใช่ไหมครับสำหรับบ้านไทป์นี้เนี่ยเป็นบ้านไทป์พิเศษที่จะมีพื้นที่ด้านข้างเพิ่มเติมใช่ไหมครับพี่หนึ่งก็เลยทำเป็นห้องพิเศษขึ้นมาห้องหนึ่งให้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าตรงนี้เป็นห้องอะไรครับใครมีลูกเล็กๆนะครับก็เป็นห้องเลี้ยงเด็กทำการบ้านซ้อมปิโนเสียงดังก็อยู่ในโลกอีกใบหนึ่งส่วนบริบทของมันเนี่ยมันทำอะไรก็ได้นะเด็กเล็กๆเนี่ยมันไม่ใช่อาบน้ำแค่ตอนเช้ากับตอนเย็นนะบ่ายๆมันเล่นเปื้อนมอมแมมก็ต้องอาบน้ำให้มันรอบปะแป้งมันหอมกันตรงนี้มีห้องน้ำนะมีห้องน้ำเสร็จมันก็เท่ากับว่าถ้าคุณยายไม่อยากขึ้นไปนอนข้างบนเนี่ยคุณยายก็นอนห้องนี้ได้แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็คือมันมีพ็อกเก็ตพาร์คแล้วก็มีสวนเล็กๆมีแต่ต้นไม้แล้วก็ดูอย่างที่ผมบอกเน้นเรื่องการดูแลง่ายๆครับส่วนตัวต้องบอกว่าผมเองก็ชอบห้องนี้มากๆนะฮะรู้สึกว่ามันมีความอบอุ่นขนาดกำลังพอดีเลยอ่ะแล้วก็การได้เชื่อมต่อไปยังสวนอ่ะมันเป็นพื้นที่แบบโอ้มันสุดยอด private จริงๆซึ่งอันนี้ก็แค่ชั้นแรกนะครับเดี๋ยวชั้น2ชั้น3ก็ยังคงมีแง่มุมแบบนี้ให้เราเห็นอีกมุมเล็กมุมน้อยนะครับอยากให้มีประโยชน์ต่อทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับได้ครับเชิญนะครับให้พี่หนุ่มพาขึ้นไปชั้น2ครับยินดีครับคือเมื่อกี้ขึ้นมาผมก็นึกว่าจะไปชั้น2แล้วแต่มีชั้นลอยอยู่ครับแล้วก็ตรงนี้จะเรียกว่าเป็น family room ได้ไหมฮะหรือจริงๆพี่หนึ่งวางไว้เป็นห้องอะไรก็ได้เนาะคืออย่างนี้ข้างล่างเราได้ไปชั้นครึ่งตรงนี้เราได้อีกชั้นครึ่งมันก็เลยเป็นห้องที่ high ceiling เหมือนกันนะแต่นี้ถ้าคนขายบ้านเนี่ยเขาจะนับตรงนี้เป็น1ห้องนอนคือมีห้องอาบน้ำมีที่ทำตู้เสื้อผ้าแต่ผมมีความรู้สึกว่าห้องนอนเนี่ยตอนนี้เรามีถึง3ห้องแล้วแล้วก็คิดว่าน่าจะเพียงพอก็เลยเสนอไอเดียว่าถ้ามันเป็น mix use หรือว่าเป็น family room เนี่ยลูกนั่งทำการบ้านดูซีรีส์กินขนมคาราโอเกะผมว่ามันอยู่ในห้องนี้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถทำเป็น pantry เพิ่มได้มีตู้เย็นชงกาแฟทานได้ผู้สูงอายุล่ะผู้สูงอายุนี่ง่ายมากเลยบันไดผมเนี่ยตั้งใจทำสตรัคเจอร์ไว้แข็งแรงนะติดเก้าอี้ไฟฟ้าคุณยายนั่งเก้าอี้แล้วก็ไหลขึ้นมาแล้วก็มานอนห้องนี้ของคุณยายก็มีห้องน้ำมีห้องโล่งๆเพดานสูงๆกระจกถ้าผมมีลูกเล็กๆนี่มันเลยนะเพราะผมจะทำเป็นแมสซานีนได้อีกทำเป็นชั้นให้เด็กๆปีนบันไดไปนอนข้างบนแล้วข้างล่างก็เป็นเพลย์กราวด์ของเด็กๆในทุกเจเนอเรชันหรือทุกความต้องการเนี่ยผมสามารถที่ผมจะตอบโจทย์ได้นะและทำได้จริงๆทำเป็นมินิบาร์ทำเป็นอะไรก็ได้สำหรับห้องนี้เพราะสเปซมันโอเคนะทีนี้บันไดที่เมื่อกี้พี่หนึ่งบอกอย่างหนึ่งที่อยากเสริมก็คือขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็ตรงชานพักเองพี่หนึ่งก็มีบอกแล้วว่าโอ้ห้องบ้านนี้จะใช้ทุกพื้นที่ให้สอยให้ใช่คือบ้านจริงๆเนี่ยนะผมมีประสบการณ์เรื่องคนที่ทำห้องเก็บของก่อนนะห้องเก็บของก็คือถ้ามันไม่ดีไซน์ไว้ดีๆเนี่ยมันจะถูกเอาของยัดไปข้างในแล้วก็สุมเข้าไปแล้วก็รอวันอย่างเดียวว่าจนมันหาอะไรไม่เจอจนไม่อยากจะใช้มาแล้วในที่สุดก็เอาของในห้องเก็บของทั้งหมดไปทิ้งแต่ของที่เราอยากใช้มันต้องอยู่ในที่ที่เราจำได้ว่าเราเอาอะไรไปวางไว้ตรงไหนแล้วเราจะไปหยิบมันใช้เมื่อไหร่ชานพักบันไดผมเนี่ยดีไซน์ไว้เลยนะถ้าคุณไม่อยากให้ใครเห็นเนี่ยคุณทำตู้ทึบๆอย่างเงี้ยแล้วก่อนตู้ทึบๆคุณก็เก็บของได้คนมีลูกเล็กๆก็เก็บของเล่นลูกเก็บหนังสือเก็บเอกสารเลยก็ได้มันก็จะดูเรียบร้อยสะอาดตาครับตอนนี้พี่หนึ่งก็พาเข้ามาใน Master Bedroom แล้วนะครับซึ่งโอ้โหมุมนี้นี่บรรยากาศดีมากจริงๆครับพี่หนึ่งแล้วก็เนี่ยผมมองไปเมื่อกี้ก็เห็นนกหยอกล้อกันกระจึกกระจักอะไรแบบมุมมองดีมากแล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าคนที่ดูอยู่ก็จะเห็นว่าเนี่ยมันเป็นแบบเฟรมใหญ่ๆกว้างๆเลยนะครับเปิดโล่งเลยแต่ว่าเราไม่ต้องกังวลเรื่องของว่าใครจะมามองเราเลยนะฮะใช่มันคือโลกส่วนตัวนะครับแต่ที่เข้ามาเนี่ยสเปซห้องนอนผมทำไว้ค่อนข้างใหญ่นะครับจริงๆผมทำออปชันห้องนอนไว้ 3-4 ออปชันนะสมมุติว่าคุณผู้หญิงเสื้อผ้าไม่พอเนี่ยก็ทำด้านนี้เป็นตู้เสื้อผ้าขยับตู้ทีวีมาตรงนี้นะคนที่อยากทำงานในห้องนอนก็ขยับเตียงขึ้นด้านหลังก็ทำเป็น working space ทำงานได้แต่สิ่งหนึ่งที่ไอไนผมให้ความสำคัญระดับต้นๆนะก็คือการมี pantry ในห้องนอนจากประสบการณ์ชีวิตผมเนี่ยแต่ก่อนผมมีลูกเล็กๆนะผมต้องล้างขวดนมลูก
แล้วผมไม่รู้ไปล้างในห้องน้ำเลยแล้วมันต้องนึ่งด้วยมันต้องมีที่วางด้วยมันไม่สะอาดเลยอ่ะแล้วก็เลยคิดว่าการมีแพนทรีในห้องนอนเนี่ยมันจะตอบโจทย์ให้ได้นะแล้วก็ถ้ามองในเรื่องของการกินที่แบบว่ามีคุยกับพี่หนึ่งหลังไมค์ว่าการกินเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ว่าจะอยู่ห้องไหนมันนอนไม่หลับกลางคืนไงทีแล้วก็แอบต้มมาม่าก็ต้องมีใส่ไส้กรอกบ้างอะไรบ้างผมว่ามันความสุขของคนเรามันมีอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกฮะบางทีมันต้องทำงานดึกมันก็ต้องกินอ่ะต้องหิวพวกผู้หญิงเอาเครื่องสำอางไปไว้ในตู้เย็นด้วยแล้วก็ถ้าจะให้ดีมันก็ควรจะมีโยเกิร์ตมีผลไม้ทิ้งๆไว้บ้างนะมันเป็นสวรรค์น่ะนึกออกไหมมันต้องมีอ่ะพวกผมชอบเวลาพี่หนึ่งแบบว่าเล่ามาเนี่ยมันจะเห็นภาพจริงๆนะแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าโอเคพอในโครงการอื่นๆที่พื้นที่จำกัดแล้วเนี่ยทุกอย่างมันถูกบีบแคบลงหมดแล้วเราก็ผมรู้สึกเหมือนเราไม่ได้ใช้ชีวิตจริงๆเลยนะพี่หนึ่งแต่อันนี้พอแบบพื้นที่ใส่มันเหลือเนี่ยมันเหลือกว้างมันเปิดโอกาสให้เราแบบมันทำได้หลากหลายมากคือมันไม่ได้มีแผนที่ทุกห้องนะการที่มีห้องแผนที่ในห้องพ่อแม่เนี่ยนะผมว่ามันเป็นแม่เหล็กที่ดูดลูกมาหาเราอ่ะมันต้องมาห้องป้าห้องแม่เพราะเราเปิดมาเจอช็อกโกแลตเจอของกินเจอเทนมนั่งกินมันมีอะไรที่มันอย่างที่ผมบอกอ่ะถ้าเราพูดถึงคำว่าครอบครัวเนี่ยมันต้องอบอุ่นในทุกอนูของมันเลยนะแล้วเราก็ต้องมีแม่เหล็กที่จะดึงลูกเข้ามาหาเรามีทุกคนที่เข้ามานั่งคุยกับเราอะไรเงี้ยผมว่ามันก็คิดเล็กคิดน้อยให้มันมีความสุขเท่านั้นเองชอบเลยครับเพราะก็รู้สึกว่าพี่หนึ่งคิดทุกจุดจริงๆฮะให้พี่หนึ่งพูดถึงwalk-in closet แล้วก็ห้องน้ำหน่อยนะครับว่ามีการดีไซน์ไว้ยังไงบ้างครับก็ห้องน้ำหลักๆก่อนนะแยกเปียกแยกแห้งมีช่องเปิดที่ให้อากาศจากภายนอกเข้ามาถ่ายเทอากาศได้แล้วก็มีฟังก์ชันที่ครบสมบูรณ์ East Her เลือกใช้ก๊อกที่มันยอมแพงนิดนึงเพื่อจะให้มีความรู้สึกว่าทัชมันได้แล้วก็มูดมันได้นะครับส่วนตัวห้องกระจกกั้นชาวเวอร์อะไรก็เป็นมาตรฐานที่ทั่วไปแต่นี้หลักๆก็คือตู้เสื้อผ้าเนาะเท่าไหร่ก็ไม่พออย่างนี้เท่าไหร่ก็ไม่พอนะก็พยายามทำให้มันเกิดพื้นที่ไว้ของเนี่ยแยกออกมาเพื่อเอาตู้หลักๆเนี่ยไปใช้เป็นตู้เสื้อผ้าเยอะหน่อยแต่ในตัวบ้านตัวอย่างนี่ทำเป็นให้มันเป็นมูดกันแต่กำลังพูดถึงว่าคนที่มีความต้องการตู้เสื้อผ้าเยอะๆก็มาคุยกับผมได้เพราะว่าผมสามารถจะเปลี่ยนแปลงเพิ่มพื้นที่ตู้เสื้อผ้าออกมาได้ไม่ใช่เฉพาะห้องมาสเตอร์นะห้องลูกชายลูกสาวก็มีปัญหาเดียวกันนะฮะเสื้อผ้ามันไม่พอใช้พอเก็บเพราะฉะนั้นเราดีไซน์ผนังไว้สำหรับตั้งใจที่จะ extend หรือว่าเพิ่มพื้นที่เก็บของได้เต็มที่นะครับก็มาคุยกันยินดีนะครับอย่างห้องตัวอย่างที่แต่งมาให้ดูส่วนของ walk-in closet นะครับก็อาจจะมีพื้นที่ที่เป็นชั้นวาง accessory เยอะหน่อยแต่จริงๆเราสามารถจะเปลี่ยนเป็นตู้เสื้อผ้าได้นะครับก็จะเก็บเสื้อผ้าได้มากยิ่งขึ้นครับแล้วก็จริงๆจะมีอีกหนึ่งห้องครับก็คือห้อง hidden room ซึ่งห้องนี้สามารถจะเข้าจากตรงนี้เลยก็ได้หรือว่าเราเดินอ้อมไปแล้วก็เข้าจากห้องน้ำได้ด้วยครับตอนนี้พี่หนึ่งพาเข้ามาในห้อง Hidden Room แล้วนะครับโอ้โหคือห้องนี้มันเป็นห้องเล็กๆที่ติดกับห้องนอนใหญ่ครับในความคิดผมเนี่ยมันมีความคิดเยอะมากที่จะตอบโจทย์สำหรับทุกคนนะคือสมัยใหม่เนี่ยมันโรคภัยไข้เจ็บนะสมมติว่าเราเริ่มเจ็บคอนิดนึงเราก็อยากจะแยกนอนคนละที่กับภรรยาไม่อยากเอาโรคภัยไข้เจ็บไปติดกันก็หลบมานอนห้องเล็กนะฮะบางทีภรรยาจะดูละครเราจะดูบอลมันก็คือแยกโลก2ใบแล้วก็บางคนเขาบอกว่าหนุ่มสาวสมัยใหม่นอนกันคนอุณหภูมิคือเราชอบเปิดแอร์เย็นๆแฟนเราก็หนาวอะไรเงี้ยก็คือการมีห้องเล็กๆขึ้นมาเนี่ยมันก็ตอบโจทย์แต่ถ้าเรามองจริงๆมันคือพื้นที่ที่เราใช้อะไรก็ได้นะสมมติว่าผมมีลูกเล็กๆนี่ก็คือห้องเด็กเลยนะเอาเตียงเด็กมาตั้งเครื่องเลี้ยงลูกอะไรมาผมเป็นมนุษย์บ้าออกกำลังกายเนี่ยผมต้องเอาเป็นฟิตเนสของผมเลยผมต้องเล่นกล้ามรักษาหุ่นถ้าแฟนผมต้องทำงานเดินแบบต้องใช้เสื้อผ้าเยอะๆเนี่ยผมก็ทำเป็น walk-in เพิ่มขึ้นมาครับแต่ที่เราทำมาเนี่ยเราทำเป็นกึ่งๆเมื่อตอนโควิดเนี่ยเรากำลังคิดถึง work from home นี่คือห้องทำงานแล้วก็มีโต๊ะทำงานคนละตัวที่จริงๆตำแหน่งของห้องนี้เนี่ยมันก็จะอยู่เหนือห้องเปียโนด้านล่างใช่ไหมใช่ครับแล้วก็เป็นเหมือนส่วนต่อขยายมาเหมือนกันใช่ใช่มุมต้นไม้หรือมุมสวนด้านหน้าที่พี่หนึ่งวางไว้เนี่ยครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันให้ประโยชน์เราในแบบหลายๆห้องจริงๆถ้าไล่มาตั้งแต่glass house นะครับแล้วก็ห้องเปียโนข้างล่างนะครับแล้วก็ห้องนอน master bedroom รวมถึงห้องนี้ด้วย
มีการเจาะช่องแสงโดยที่เราเน้นไปที่ฝั่งด้านหน้าบ้านก็เป็นต้นไม้ต้นเดิมแต่ว่าเห็นในหลายๆมุมแล้วก็มันมีการเคลื่อนไหวของธรรมชาติต่างๆรวมถึงแสงเงาที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งก็สุดท้ายแล้วถือว่าเราได้รับประโยชน์จากพื้นที่สีเขียวเยอะมากจริงๆครับตอนนี้พี่หนึ่งก็พาขึ้นมาที่ชั้น3แล้วนะครับซึ่งพอเราขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมีทางที่แยกออกเป็นห้องนอน2ฝั่งซ้ายขวานะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีอยู่1ห้องซึ่งเป็นห้องที่มีความพิเศษมากๆคือเป็นห้อง laundry หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงมีห้อง laundry ขึ้นมาอยู่บนชั้น3นะครับอันนี้ให้พี่หนึ่งเล่าหน่อยครับว่าทำไมถึงมีไอเดียการนำไว้บนนี้ครับตัวผมเองก็อยู่เมืองนอกนะอยู่เมืองนอกเรียนหนังสือนี่หมายความว่าไง laundry ของฝรั่งเนี่ยเขาใช้เครื่องอบผ้าแล้วก็ซักผ้าในที่เดียวกันเพราะฉะนั้นไปอยู่ใต้บันไดเบสเมนต์อะไรตรงไหนก็ได้แต่คนไทยเนี่ยก็จะติดนิสัยชอบตากผ้าคนโบราณก็บอกว่าเอาผ้าไปตากแดดเนี่ยพอเอามาดมมันจะหอมกลิ่นแดดนะครับที่เราทำนี่ก็คือทิศตะวันตกเราตั้งใจจะอย่างที่ผมบอกอะเครื่องอบผ้านะเราก็พูดตลอดเวลาว่าทุกอย่างค่าไฟแพงแล้วก็ประหยัดค่าไฟก็เอาผ้าไปตากด้วยวิธีธรรมชาติตากเสร็จก็เยอะกว่ากลับเข้ามาวันไหนเรารีบเรายังไม่พร้อมที่จะรีดเราก็แขวนไว้ก่อนห้องมันก็จะไม่สกปรกเลอะเทอะในขณะเดียวกันเนี่ยบ้านทั้งหลังเนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์ดูแลบ้านเครื่องดูดฝุ่นน้ำยาทำความสะอาดบ้านไอ้นี่มันก็เหมือนกับ housekeeper ตัวดูแลทีมหลักเลยที่แม่บ้านจะขึ้นมาใช้พอเรามีอ่างดีๆเนี่ยผมว่าคุณผู้หญิงบางคนเนี่ยเสื้อผ้าเขาเป็นลูกไม้บางและแพงมากเลยเขาต้องซักด้วยเขาเองนะแขวนเองอะไรเองแล้วก็โอกาสที่จะใช้มันเยอะมากเพราะไม่ได้โยนลงตะกร้าอย่างเดียวบางอย่างมันแพงมากก็ต้องทำเองอันนี้ก็เป็นวิธีคิดนะถ้าวันไหนฝนตกแล้วเรามีความรู้สึกว่าผ้าเนี่ยมันไม่พร้อมที่จะตากแดดเนี่ยเราก็มีเครื่องอบด้วยมันก็เบิ้ลกันส่วนที่เหลือก็มีพัดลมนั่งรีดผ้าก็มีความสุขเปิด YouTube ฟังเพลงอะไรผมว่ามันมีความสุขของการทำงานบ้านไม่ใช่อยู่ในมุมที่โอ้โหแย่จังเลยอะไรเงี้ยครับสุดท้ายคือมันอยู่ที่เราจะ create แล้วก็สร้างทำให้ห้องนี้มันน่าอยู่ได้นะครับแล้วมันก็เปลี่ยนมุมมองว่ามันไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นพื้นที่เซอร์วิสสำหรับเมดอะไรเท่านั้นนะครับก็ทุกอย่างนะคิดทุกอย่างเลยตรงที่พี่แก๊ปนั่งเนี่ยข้างล่างก็คือตู้เก็บของข้างบนก็วางต้นไม้มันคิดถึงบ้านเนี่ยมันต้องคิดถึงบริบทของมันทั้งหมดนะครับแล้วก็อยากหาสักที่หนึ่งนะเอามาทำเป็นหิ้งพระไว้กราบไหว้ลูกบรรพบุรุษนะครับโอเคครับเดี๋ยวให้พี่หนึ่งพาเข้าไปดู1ห้องนอนนะครับบนชั้นนี้เนี่ยจริงๆจะมี2ห้องด้วยกันแต่เดี๋ยวเราดูห้องทางซ้ายนี้กันครับได้ครับเรียนเชิญครับตอนนี้พี่หนึ่งก็พาเข้ามาที่ห้องนอนบนชั้น3แล้วนะครับซึ่งบนชั้นนี้จะมี2ห้องนอนที่ไซส์เท่ากันเลยใช่ไหมครับแล้วก็แยกอยู่ซ้ายกับขวา2ฝั่งทีนี้พอเข้ามาเนี่ยก็ยังคงต้องขอชื่นชมกับมุมมองที่มองออกไปครับพี่หนึ่งอันนี้ก็จะเห็นเป็นยอดของต้นไม้แล้วนะครับเราก็สัมผัสได้ถึงความร่มรื่นได้มองเห็นธรรมชาติเต็มๆเลยนะครับส่วนห้องเป็นห้องขนาดใหญ่นะฮะอย่างที่ผมเรียนเนี่ยมันสามารถจะเปลี่ยนแปลงเชลฟ์ตรงเนี้ยเป็นตู้เสื้อผ้าเพิ่มขึ้นมาขยับเตียงออกมาหน่อยผนังด้านข้างทำตู้ให้หนาหน่อยก็เป็นตู้ไว้เสื้อผ้าได้เพิ่มขึ้นแต่ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงที่มีกระเป๋าถือเยอะๆเนี่ยมันไม่ต้องการความหนามากมันก็ทำเป็นตู้เล็กๆเก็บกระเป๋าอะไรได้นะฮะส่วนในห้องน้ำเนี่ยมันไม่ใช่แค่ห้องน้ำอย่างเดียวเนาะมันคือคล้ายๆกับมินิ walk in closet เพราะบางอย่างเนี่ยมันควรจะอยู่ในห้องน้ำเลยอย่างเช่นพวกชุดชั้นในอะไรเงี้ยก็ควรจะอยู่ในห้องน้ำผ้าเช็ดตัวที่แห้งๆนะก็อยู่ในห้องน้ำส่วนตู้เสื้อผ้าเนี่ยบางทีเราอาจจะยอมมาหยิบจากข้างนอกก็ได้แต่ถ้ามันมีข้างในได้มันก็จบนะตอนนี้ก็คือบริบทของห้องนอนลูกสาวนะส่วนห้องลูกชายก็มีคาแรคเตอร์ที่ต่างกันออกไปนิดนึงก็คือมีโต๊ะทำงานมีโซฟาไว้นอนเล่นไว้นั่งเล่นแล้วก็ตู้ที่ริมฝั่งผนังเนี่ยก็เก็บของสะสมนะบางทีเล่นฟุตบอลมาได้ถ้วยรางวัลตั้งแต่เด็กแล้วก็มีของเล่นที่บางทีมันทิ้งไม่ได้อะมันเป็นประวัติศาสตร์ชีวิตอ่ะมันก็ต้องมีที่เก็บที่ระลึกถึงมันอะไรเงี้ยผมก็อยากทำให้ระลึกถึงชีวิตวัยเยาว์ชีวิตที่เติบโตขึ้นมาแต่ไซส์ห้องทุกห้องเนี่ยผมการันตีนะฮะถ้ามันจำเป็นจะต้องนอน2คนหมายความว่าพี่น้องนอนด้วยกันย้ายมาต่างจังหวัดมาขอนอนกอดหลานสักคืนเนี่ยนอนได้เลยเพราะว่ามันเป็นเอาคิงไซส์ลงก็ได้อะไรลงก็ได้นะฮะก็เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่จริงๆต้องบอกว่าเรื่องพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเราเห็นมาในหลายๆห้องแล้วเนี่ยผมเองก็การันตีเพิ่มเข้าไปอีกเสียงนึงว่ากว้างจริงๆแล้วก็อย่างตัวประตูเนี่ยให้พี่หนึ่งพูดนิดนึงเพราะว่าจริงๆเห็นมาประตูห้องนอนของหลายๆห้องก็จะเป็นให้เป็นบานทึบอย่างนี้เลย
แล้วก็เป็นประตูไม้เลยด้วยนะครับครับคืออย่างที่ผมเรียนทุกอย่างเวลาเข้าไปสู่การขายเนี่ยมันประหยัดหมดประตูก็ประตูไม่อัดบานพับก็ติด3ตัวซึ่งจริงๆ3ตัวบางทีประตูก็ตกปิดไม่เข้าอะไรเงี้ยเนาะแล้วรอยต่อระหว่างวงกบกับผนังปูนเนี่ยมันต้องมีซับวงกบที่เป็นตัวเก็บงานทำให้มันเกิดขอบเกิดอะไรที่มันสวยงามจะปูวอลเปเปอร์อะไรเข้ามาชนแล้วก็ชนได้สนิทเนาะส่วนความหนาของประตูเนี่ยผมว่ามันจะดีตรงที่ว่ามันป้องกันเรื่องเสียงแล้วก็ความปลอดภัยนะฮะส่วนอุปกรณ์อะไรผมก็ไม่ได้ประหยัดตรงนั้นนะก็ใส่ได้เต็มแม็กไม่ได้ทั้งประโยชน์ใช้สอยแล้วก็มูดและอารมณ์ครับทีนี้อีกอย่างนึงคือเรื่องของหลังคาที่อยากถามครับพี่หนึ่งเนี่ยเลือกมาให้เป็นโซลาร์สแลบเลยอันนี้มีความน่าสนใจแล้วก็บ้านตัวอย่างเองติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยทำไมถึงเลือกส่วนของวัสดุหลังคาเป็นแบบนี้ครับอันแรกสุดกันเลยนะผมบอกทุกคนต้องรักโลกเนาะต้องประหยัดพลังงานการผลิตไฟฟ้าเนี่ยนอกจากจะแพงแล้วนะต้องเผาถ่านหินฝุ่นละอองเอาแก๊สมาอะไรเงี้ยผมว่ามันต้องช่วยกันน่ะการทำโซลาร์เซลล์เนี่ยก็คือต้องเป็นเมนเทนแนนซ์ทำความสะอาดแผ่นขยับอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยตอนนี้การทำหลังคาที่แบบที่เขาทำกันประหยัดเนี่ยมันเป็นเมทัลชีทเนี่ยพอช่างขึ้นไปเหยียบเนี่ยมันจะมีโอกาสให้มันบุบหรือว่าทำให้บุบเมทัลชีทหลุดแล้วพอช่างกลับไปฝนตกมาน้ำก็รั่วมันไม่ได้รองรันเนาะบังเอิญที่นี่เนี่ยคิดถึง 2-3 เรื่องนั้นหนึ่งก็คือเราอยากให้พื้นเนี่ยที่มันไร้คานคำว่าไร้คานก็คือแฟลตสแลบมันเป็นเหล็ก2ชั้นมันจะหนาเกือบประมาณสัก30 เซนเนี่ยความหนาของมันเนี่ยกว่าแดดจะเผาความร้อนผ่านปูนหนา30 เซนลงมาทะลุความร้อนถึงข้างล่างได้เนี่ยผมว่าเผาทั้งวันนะลงมาเจอไมโครไฟเบอร์มาเจอยิปซัมบอร์ดอันนี้เรื่องนึงหลังจากนั้นเนี่ยผมทำระบบกันซึมเหมือนตึกใหญ่โดยทั่วไปนะไม่ให้มันซึมหลังจากนั้นมีกระเบื้องชนิดหนึ่งมีขาเหมือนรองเท้าส้นสูงผู้หญิงเรียกว่าโซลาร์สแลบก็คือกางร่มให้บ้านแดดมากระเบื้องก็รับความร้อนไว้ใต้กระเบื้องมีอากาศมันจะเวนทิเลชันถ่ายเทความร้อนออกไปแล้วบนกระเบื้องก็สามารถเหยียบแล้วก็เดินได้เพราะฉะนั้นต้นทุนในการทำบ้านที่เราคุยกันมาเนี่ยแพงแน่นอนเมทัลชีทตกตารางเมตรนึงไม่กี่บาทใช่ไหมแต่เนี่ยมันคือการตั้งแบบเอารถปูนมาต้องมีตัวชูดปูนขึ้นมามันทำงานยากกว่ากันเยอะแต่ว่าผมกำลังบอกทุกคนว่าถ้าคุณเข้าใจว่าบ้านเนี่ยมันไม่ใช่อยู่แค่เจนคุณนะมันถึงลูกคุณเลยนะจริงครับมันก็คือสิ่งที่ยาวๆกันไปดีที่สุดก็คือตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับจริงๆอยากแอบพูดเรื่องนึงเรื่องน้ำท่วมครับการที่เราถมดินขึ้นมาเนี่ยท่อน้ำที่เราใช้อะไรเนี่ยมันก็จะไหลออกไปหมดท่อแห้งอากาศที่มันเกิดขึ้นจากสิ่งสุกปฏิกูลในท่อเนี่ยก็จะเป็นอากาศที่ดีหมายถึงว่าท่อแห้งเนี่ยชัยภูมิดีฮวงจุ้ยดีแต่สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันต้องแลกมาด้วยอะไรด้วยเงินมันใช้รั้วทำกำแพงกันดินไม่ได้นะมันต้องเป็นเชียร์วอลขนาดแข็งแรงเหมือนสระว่ายน้ำไม่งั้นดินจะพังไปบ้านคนอื่นแต่พอเราทำอย่างเงี้ยมันก็จะดีงามไปในระยะยาวตัวซอยถนนที่เข้ามาเนี่ยผมบอกแล้วไปทำตรงไหนนะผมอยากให้คนที่อยู่ใกล้ผมมีความสุขด้วยนะผมลงทุนทำถนนนี่ใหม่หมดนะผมซื้อที่ชาวบ้านเพิ่มให้ถนนมันถูกขยายออกไปและถนนในซอยเนี้ยสูงกว่าถนนข้างนอกอีก40 เซนเพราะฉะนั้นเรื่อง ventilation เรื่องพวกนี้จะลองรันเลยนะก็ตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุดตอนนี้ก็ได้ดูบ้านครบเรียบร้อยแล้วนะครับอยากให้พี่หนึ่งพูดถึงเรื่องโลเคชันนิดนึงครับเพราะจริงๆพี่หนึ่งก็มีการคิดเรื่องตำแหน่งที่ตั้งของบ้านพอสมควรเลยครับโดยโลเคชันนะครับผมคิดจะว่าจุดที่สำคัญที่เราอยู่ตรงนี้แล้วเราน่าจะมีความสุขกับมันก็คือสวนจตุจักร375 ไร่เปิดจนถึง3 ทุ่มเลยนะตั้งแต่ตี 5พาเด็กพาผู้สูงอายุไปใช้ประโยชน์นะมีประโยชน์ที่รักมากที่สุดก็คืออตกผมว่ามันเป็น best of the world นะอาหารการกินสถานีกลางบางซื่อนะฮะจะมีความเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มากสำหรับโลกของการเดินทางเราใกล้มันมากนะครับ5 แยกลาดพร้าวเนี่ยตอนนี้มันเป็น CBD ฝั่งเหนือชัดเจนนะฮะตัดตรงเข้ามาก็4 แยกสะพานควายก็จะกลายเป็นศูนย์อาหารที่ใหญ่ไม่แพ้เยาวราชมองตรงไปก็คือรัฐสภาใหม่ถัดไปก็คืออนุสาวรีย์นี่10 นาทีถึงพารากอนแล้วอันนี้เป็นเดอะเบสในความคิดผมนะถัดมาวิภาวดีเจ๋งๆก็คือด่วนดินแดงต้นกำเนิดทางด่วนประเทศไทยขึ้นด่วนดินแดงได้ที่ไหนในกรุงเทพก็ได้เราออกจากบ้านเราไม่เกิน10 นาทีถึงด่วนดินแดงเพราะฉะนั้นโลเคชั่นตรงนี้จ่ายซ้ายจ่ายขวาได้ดีที่สุดเรานั่งอยู่ตรงนี้ห่างจากรถไฟฟ้าในรัศมี900 เมตรครับตรงนี้ก็ตรงอินธรรมระ44นะครับก็อย่างที่พี่หนึ่งบอกไปสามารถเชื่อมโยงไปได้หลายเส้นเลยทีนี้นอกจากเรื่องของโลเคชันนะครับสิ่งที่อยากให้พี่หนึ่งเล่าเพิ่มเติมก็คือจริงๆโครงการนี้พี่หนึ่งมีเหมือนตั้งเป็นกฎระเบียบเล็กๆนะครับเพื่อส่วนรวมด้วยนะฮะจริงๆมีอะไรบ้างครับ
จริงๆแล้วผมตั้งใจทำที่นี่ให้เป็น resident only นะฮะมีต้นไม้มีที่อยู่ที่เป็นความสุขผมจะไม่อนุญาตให้ทำออฟฟิศนะครับเพราะการทำออฟฟิศเนี่ยต้องมีรถมาส่งของมีรถพนักงานและโดยส่วนใหญ่ก็จะมีข้อขัดแย้งกับเพื่อนบ้านจอดรถขวางหน้าบ้านกันอะไรกันทางเป็น private มันเสียไปหมดครับแล้วก็มีจุดหนึ่งที่ผมชอบคือเรื่องของการทิ้งขยะใช่ไหมครับใช่ใช่คือหมู่บ้านจัดสรรโดยทั่วไปเนี่ยผมเข้าใจว่าเขาชอบทำซอกเล็กๆไว้เป็นถังขยะหน้าบ้านใครหน้าบ้านมันแล้วในการบริหารจัดการเนี่ยบางทีมันไม่สามารถที่จะเก็บขยะได้ทุกวันนะหนูแมงสาบเยอะมากเพราะฉะนั้นผมโชคดีอ่ะผมมีบ้านแค่12หลังผมทำที่ทิ้งขยะไว้หน้าโครงการเลยรถขยะเข้ามาข้างในไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นทุกคนก็เดินไปทิ้งได้ถ้าขี้เกียจก็เรียกยามไม่มีอะไรทำยามว่างยามพร้อมบริการมีคนสวนกวาดใบไม้เนี่ยเอาขยะไปทิ้งให้หน่อยแล้วให้หน่อยเนี่ยไม่มีประเด็นก็ไปทิ้งเลยรถขยะก็เก็บไปได้ทุกวันก็เราก็จะอยู่โดยปริมาณแมงสาบลดลงชัดเจนเพราะเราไม่ได้กักเก็บขยะนะฮะปริมาณหนูอะไรก็แทบจะไม่มีเลยเพราะเราอยู่แบบสะอาดนะครับแล้วก็โครงการนี้เนี่ยมีเรื่องของค่าส่วนกลางอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่ามีค่าส่วนกลางนะครับหารกัน12คนแล้วตั้งใจจะจดเป็นนิติบุคคลนะครับสุดท้ายแล้วครับมีอีกหนึ่งคำถามที่อยากถามพี่หนึ่งพอดีว่าผมเนี่ยได้ไปฟังคลิปแล้วพี่หนึ่งก็สัมภาษณ์ว่าโครงการนี้พี่หนึ่งออกแบบโดยใช้ใจในการออกแบบซึ่งผมก็คิดว่าถ้าเราดูมาตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเราจะเห็นจริงๆว่าคือมันมีแง่มุมที่พี่หนึ่งคิดแบบโอ้คิดละเอียดคิดทุกจุดคิดแล้วคิดอีกแบบว่าเยอะมากๆเลยฮะก็เลยอยากให้ขยายคำนี้หน่อยครับว่าการใช้ใจออกแบบเนี่ยมันทำยังไงแล้วสุดท้ายมันพี่หนึ่งคิดว่ามันส่งผลอะไรผมก็อยากจะแค่สั้นๆและให้พอเห็นภาพของมันนะครับอะไรก็ช่างนะที่เราทำให้คนที่เรารักอ่ะมันจะมีพลังอย่างหนึ่งที่มันถูกซ่อนไว้ครับตอนเราเป็นหนุ่มเราจะจีบสาวเนี่ยนะผมทำการ์ดให้เขาสักใบหนึ่งก็ตี 3 ตี 4นะครับมันไม่เห็นคิดเรื่องอะไรเลยคิดแต่ว่าไปส่งให้เขาแล้วจะรอดูสีหน้าเขาที่ว่าเขาจะแฮปปี้กับการ์ดที่เราไปให้เขามากแค่ไหนเราทุ่มเทมากแค่ไหนครับพอเราโตมาเราจะเอาปลาให้พ่อเรากินเฮ้ยส่วนไหนของปลาที่ดีที่สุดวะตรงท้องแม่มันนิ่มเราจะเอาปลาให้ลูกเรากินเฮ้ยอย่าไปเอาก้างลงไปให้ลูกเรากินมันติดคอเลยนะนี่แหละคือใจครับถ้าเราคิดทุกอย่างว่ามันเป็นสิ่งที่สมบูรณ์เป็นความสุขที่เราจะมอบให้อันนี้แหละคือตัวผมเลยผมทำแค่นั้นจริงๆครับครับโอ้